อนนี้ถือได้ว่าเรานับหนึ่งนะคะที่จะมีการคัดเลือกสวชุดใหม่200คนอย่างเป็นทางการแล้วนะคะหลังจากที่สวชุด250คนเนี่ยหมดวาระนะคะไปเมื่อวันที่11พฤษภาคมที่ผ่านมาจับตาว่าการเมืองหลังจากนี้จะร้อนขึ้นมากน้อยขนาดไหนจากสวชุดใหม่จะเข้ามามีผลกับการเมืองไทยขนาดไหนนะคะวันนี้คุยกับรองศาสตราจารย์ดร.ขออภัยค่ะรองศาสตราจารย์ดร.ธนพรศรียากูลผู้อำนวยการสถาบันวิเคราะห์การเมืองและนโยบายอยู่กับดิฉันแล้วนะคะสวัสดีอาจารย์จ้าค่ะคุณหมิวครับครับผมมาพร้อมกับฝนอีกแล้วค่ะอาจารย์แต่ก็ดูเหมือนกับว่ามันจะไม่ได้กลบความร้อนแรงของประเด็นการเมืองไปได้ประเด็นสวขณะนี้นะครับอาจจะไม่ได้เหมือนกับผัดผักบุ้งไฟแดงยังไงคุณหมิวเคยเห็นไหมผัดผักบุ้งไฟแดงพอใส่ผักบุ้งปุ๊บเหมือนไฟมันลุกใช่ไหมแต่มันลุกแป๊บเดียวแต่ประเด็นสวเนี่ยมันเหมือนตุ๋นคือดูเหมือนไม่ได้ใช้ไฟแรงแต่สังเกตได้ว่าไม่ว่าจะเป็นเนื้อไม่ว่าเป็นไก่หรือเป็นหมูเวลาเราตุ๋นเนี่ยเปื่อยคือหมายถึงว่าการเมืองไม่ได้หวือหวาของสวเนี่ยไม่หวือหวาใช่ไหมครับคือสวเนี่ยเราอาจจะไม่เห็นการหาเสียงแบบสสใช่ไหมครับอย่างหาเสียงเนี่ยมันเหมือนกับเราไปกินข้าวต้มอย่างเงี้ยเอาผักบุ้งไฟแดงผักกระเฉดไฟแดงแล้วดูมีสีสันมีเคาะกระทะโป๊กปักโป๊กปักไฟพึบพับใช่ไหมฮะแต่อันนี้เนี่ยคุณหมิวก็เหมือนกับไปทานข้าวต้มแล้วคุณหมิวสั่งมะระตุ๋นหน่อไม้จีนตุ๋นจับชายแต่ถามว่าผักมันเละไหมเละหมูร่อนไหมร่อนมันเกี่ยวกับการเมืองยังไงฮะอาจารย์จะบอกว่าสวเนี่ยนะครับภาพข้างนอกเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีสีสันฉูดฉาดไปหาเสียงขึ้นเวทีดีเบตแต่เราอย่าลืมนะครับว่าสวเนี่ยผมเคยย้ำกับคุณหมิวไปหลายครั้งแล้วนะครับตัดแก้รัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยนะครับที่รัฐบาลกำลังทำเนี่ยถ้ารัฐบาลเนี่ยไม่ได้สวซึ่งคิดแบบเดียวกับรัฐบาลนะครับก็ไปลำบากโอกาสแก้ยากมากถูกต้องเผลอๆนะครับถ้าไปได้พวกสวสีส้มที่ตั้งใจว่าจะแก้แต่ไม่แตะหมวด1หมวด2เจอสวสีส้มมาเยอะแล้วก็ไอ้ที่ตั้งใจไว้ว่าจะไม่แตะเผลอๆมันอาจจะแตะก็ได้นะครับเพราะนั้นนี่คือความสำคัญของสวแต่อาจารย์คะคือก่อนที่จะไปถึงสวมันต้องผ่านสสมาก่อนไม่ใช่เหรอคะแน่นอนครับสสเขาไม่เอาด้วยว่าจะไม่แตะหมวด1หมวด2แล้วสวจะทำอะไรได้แต่อย่าลืมครับตอนวาระ1เนี่ยนะครับมันเป็นการประชุมร่วมกันเป็นสมาชิกรัฐสภาถูกต้องไหมฮะเพราะในเงื่อนไขเนี่ยบอกว่าต้องมีสว1 ใน 3ใช่ไหมครับเพราะนั้นถ้ารัฐบาลเนี่ยนะครับสมมุตินะร่างของรัฐบาลงวดนี้สวดันคิดไม่เหมือนกับรัฐบาลหรือคิดน้อยกว่า1 ใน 3ส่วนใหญ่เป็นสีส้มอ่ะคราวนี้รัฐบาลจะเอาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเข้าก็ลำบากก็ต้องไปเจรจากันโน่นนี่นั่นกระบวนการในการแก้ไขที่รัฐบาลตั้งใจไว้นะครับจะเป็นประชามติจะไม่แตะหมวด1หมวด2เนี่ยนะครับมันก็จะมีความเปลี่ยนแปลงได้ซึ่งตอนนี้สังคมก็อาจจะจับตาเหมือนรัฐบาลเองกับเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญใช่ครับจริงใจแค่น้อยมากน้อยขนาดไหนด้วยคือต้องเรียนต่อนะครับว่าด้วยเหตุที่รัฐธรรมนูญเนี่ยกำหนดว่าต้องได้รับเสียงสวเนี่ยอย่างน้อย1 ใน 3ก็ประมาณ70 คนเราลองคิดดูว่าสมมุติรอบนี้เนี่ยสวที่ได้มาเนี่ยนะครับคนที่คิดเหมือนกับรัฐบาลเนี่ยมีไม่ถึง70 คนปรากฏว่าที่เหลืออยู่เป็นส่วนใหญ่คิดไม่เหมือนกับรัฐบาลเพราะนั้นถ้ารัฐบาลดันร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยที่ไม่มีหมวด1หมวด2เข้าเนี่ยนะครับแน่นอนว่าสวส่วนใหญ่เขาก็ไม่สนับสนุนเมื่อไม่สนับสนุนการแก้ก็ไม่สำเร็จใช่ไหมครับขณะเดียวกันร่างของฝ่ายค้านมันพลิกมุมกลับเลยนะเขาอาจจะเสนอร่างอีกร่างหนึ่งอยู่ก็ได้ร่างของฝ่ายค้านก็เสนอเข้ามานะครับคราวนี้สวอีกปีกหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นปีกซึ่งคิดเหมือนกับฝ่ายค้านใช่ไหมครับเขาเป็นสวเสียงส่วนใหญ่คราวนี้ก็ผ่านนะฮะคือไม่ใช่แค่เสียงสสอย่างเดียวถูกต้องนะเพราะรัฐธรรมนูญกำหนดไว้นะครับเพราะนั้นเราจึงได้เห็นไงฮะคุณหมิวว่าทำไมเนี่ยนะครับฝ่ายสีส้มเองเนี่ยก็ต้องตั้งเป้าไว้ที่70ทำไมฝ่ายรัฐบาลเองเนี่ยนะครับก็ตั้งไว้ประมาณ70เช่นเดียวกันเพราะทั้ง2ฝ่ายก็ต้องการชิงการนำในการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับมันถึงบอกว่าผมถึงบอกว่าสวเนี่ยดูเหมือนไม่ร้อนแบบสสแต่สำคัญแต่เอาพุทหรือว่าผลลัพธ์ของสวเนี่ยนะครับมันเหมือนกับขาหมูมันเหมือนกับกระดูกหมูที่ผ่านการตุ๋นนะครับคือมันเปื่อยเอาลิ้นดุลก็กลืนได้เลยไม่ต้องใช้ฟันเคี้ยวอาจารย์ครับแต่อย่างเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยถ้าสวไม่เห็นด้วยแล้วรัฐบาลเองก็อาจจะใช้เรื่องนี้มาเป็นข้ออ้างได้ว่าเราผลักดันแล้วนะแต่ว่าสมาชิกรัฐสภาไม่เห็นด้วยก็ตกไปแค่นั้นเองประเด็นปัญหามันไม่จบอยู่แค่นั้นเพราะอย่าลืมว่าฝ่ายค้านในฐานะที่เขาเป็นสมาชิกรัฐสภาเขาก็มีสิทธิเสนอเหมือนกันนะฮะเพราะนั้นถ้าเสียงสวที่เข้ามารอบนี้นะครับถ้าเป็นเสียงซึ่งคิดเหมือนกับฝ่ายค้าน
นะครับกระบวนการการแก้ไขรัฐธรรมนูญของฝ่ายค้านเขาก็เดินหน้าได้ผมถึงบอกว่ามันเขาเรียกว่าขออนุญาตใช้คำนี้แล้วกันมันมีได้มีเสียที่เห็นกันได้ชัดนะฮะคุณหมิวเพราะถ้าย้อนกลับไปการแก้รัฐธรรมนูญที่ผ่านมาที่มันไม่ผ่านก็ต้องก็ติดตรงสวนี่แหละแน่นอนถูกต้องครับถูกต้องครับอันนี้ชัดๆที่สุดรอบนี้สวจะน้อยกว่านั้นอีกนะเพราะสวมี200จริงๆก็ตั้งเผื่อเหลือเผื่อขาดไว้70เราจึงเห็นว่าทำไมเนี่ยทั้งสองฝ่ายนะครับถึงต้องตั้งเส้นไว้ที่70เพราะมันมีได้มีเสียตรงนี้แล้วคุณหมิวอย่าลืมนะครับว่านอกจากเรื่องแก้รัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยนะครับปีนี้เนี่ยนะครับปชจะหมดวาระดำรงตำแหน่งอีกหลายท่านศาลรัฐธรรมนูญก็อีกหลายท่านยังไม่รวมถึงกกตนะครับที่จะทยอยตามกันมานะครับเราลองคิดดูว่าในเมื่อสวเนี่ยนะครับเป็นผู้ให้ความเห็นชอบคนที่จะเข้าไปเป็นองค์กรอิสระนะครับสวมีรสนิยมอย่างไรองค์กรอิสระคนที่จะเข้าไปดำรงตำแหน่งก็ต้องมีรสนิยมซึ่งเหมือนกับสวเป็นคอเดียวกันไม่งั้นสวเขาไม่ให้ความเห็นชอบนะครับเพราะนั้นเอาแค่2เรื่องนี้เนี่ยนะครับก็จะเห็นได้ว่าแม้ว่ามันดูเหมือนไม่ร้อนแรงเหมือนกับอภิปรายไม่ไว้วางใจมีอภิปรายฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลโต้ตอบกันไปกันมาอันนั้นมันเหมือนกับผัดผักบุ้งไฟแดงแต่อันนี้มาละตุนครับนะครับเปื่อยครับอย่างที่เราเคยคุยกันมาตลอดแม้ว่าสวชุดใหม่จะไม่ได้มีอำนาจในการโหวตเลือกนายกใช่ครับแต่กลไกอื่นที่สวแน่นอนมีส่วนร่วมเนี่ยเยอะมากอาจารย์ถามรัฐบาลหรือรัฐมนตรีที่นั่งอยู่ในเก้าอี้อยู่ตอนนี้ก็ได้ว่าใครอยากเป็นศัตรูกับสวอาจารย์คิดว่าไม่มีเลยไม่มีฮะเอาง่ายๆนะตอนรัฐธรรมนูญปี 2540 หมิวจำได้ไหมกระทั่งตอนรัฐบาลนายใหญ่ตอนนั้นสวก็ไม่ได้มีสิทธิ์เลือกนายกนะแต่สวเนี่ยนะครับปรากฏว่าโอ้โหตรวจสอบรัฐมนตรีของนายใหญ่ซะเข้มข้นเลยหลายคนนะครับตกเก้าอี้เพราะสวอภิปรายเพราะนั้นไม่มีรัฐมนตรีคนไหนหรอกครับอยากทะเลาะกับสวคือแม้ว่าจะไม่ได้มีการลงมติโหวตไม่เห็นชอบแต่คือการเปิดแผนรัฐบาลได้แล้วผมเรียนนะครับหมิวเคยได้ยินคำนี้หรือเปล่าสสโหวตฟรีสวฟรีโหวตคืออะไรสสโหวตฟรีคือหมิวจะโหวตอะไรเนี่ยก็ต้องว่าตามมติพรรคใช่ถูกไหมพรรคมีมติอย่างนี้ก็ต้องยกมือใช่ค่ะแต่สวเนี่ยเขาไม่ได้สังกัดพรรคการเมืองเขาฟรีโหวตเพราะฉะนั้นแล้วหมิวกับผมสมมุติเราเป็นสวเราไม่มีพรรคเราอาจจะเห็นหมิวอาจจะเห็นกับผมเห็นด้วยกับผมในบางกฎหมายหรือไม่เห็นด้วยกับผมในบางประเด็นนี่ไงฮะถึงบอกว่าสวฟรีโหวตถ้ารัฐบาลหรือว่ารัฐมนตรีคนไหนอยากจะให้กฎหมายที่ตัวเองผลักดันเนี่ยนะครับผ่านไปอย่างราบรื่นก็ต้องใช้เทคนิควิธีในการสมมติรู้ว่าผมเนี่ยผ่านให้แน่แต่คุณหมิวไม่ผ่านก็ต้องใช้วิธีไปจูงใจให้คุณหมิวยกมือให้ได้นี่ไงครับคือที่มาของบอกสวฟรีโหวตนะฮะเพราะนั้นเราถึงได้เห็นบรรยากาศว่าเวลาสวเขาไม่สังกัดพรรคการเมืองเนี่ยนะครับในการเจรจาในการจะผ่านกฎหมายอะไรของเขาเนี่ยมันไม่เหมือนกับไปเจรจาผ่านพรรคการเมืองพรรคการเมืองนะครับผ่านหัวหน้าพรรคออกเป็นมติพรรคมันก็จบแต่อันนี้มันไม่จบกลุ่มเดียวกันนะครับหัวหน้ากลุ่มยังคุมกันไม่ได้ก็มีนะครับเพราะนั้นนี่มันคือความยุ่งยากในการทำงานของฝ่ายนิติบัญญัติและแน่นอนว่ารัฐมนตรีทั้งหลายเนี่ยนะครับไม่มีใครอยากมาทะเลาะกับสวเพราะ1 สัปดาห์ใช่ไหมครับมีแค่7 วันรัฐมนตรีมีไฟล์บังคับจะต้องประชุมครม1 วันเผื่อสภาผู้แทนราษฎรอีก2 วันใช่ไหมครับนี่3 วันแล้วนะถ้าจะต้องไม่มีกระทู้หรือถูกสวจุกจิกอีกเนี่ยนะครับเท่ากับ4 วันเนี่ยนะครับโอ้โหไปไหนไม่ได้เลยไม่มีเวลาลงพื้นที่เลยอีก3 วันก็ไหนจะต้องประชุมกระทรวงลงพื้นที่อะไรโอ้โหมันกลายเป็นภาระที่ยิ่งใหญ่มากอาจารย์มีคนวิจารณ์กันนะคะว่าสวมีความจำเป็นไหมเราต้องมีสวหรือเปล่าคือจริงๆแล้วเนี่ยต้องเรียนก่อนนะครับว่าเราถกเถียงกันได้ว่าจำเป็นต้องมีสวด้วยหรือเปล่าเพราะว่าในโลกใบนี้ก็มีทั้งสภาเดียวแล้วก็มีทั้ง2 สภาบ้านเราเวลารัฐประหารกันทีหนึ่งก็มีสภาเดียวเป็นสนช.ใช่ไหมฮะสภานิติบัญญัติแต่ถ้ามาสู่การเมืองปกติเราก็จะมี2 สภาเพราะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยเราสามารถถกเถียงแล้วก็เอาบทเรียนต่างๆเนี่ยมาคุยกันได้แต่ถามว่าจำเป็นต้องมี2 สภาไหมผมก็ต้องตอบว่าก็สมัยคสช.ตอนลุงตู่ก็มีสภาเดียวก็ผ่านกฎหมายได้นะครับสมัยก่อนหน้านั้นนะครับสมัยคมช.นะครับตอนนั้นสมัยรัฐบาลขิงแก่ก็มีสภาเดียวหรือบางคนบอกว่าสวคือองค์กรที่ก็เป็นฝ่ายนิติบัญญัติที่ถ่วงดุลกับสสไงอาจารย์คือมันคิดได้ทั้งนั้นนะครับผมถึงบอกว่าหลักมันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะตกลงใจว่าเราจะมีสภาเดียวหรือ2 สภานะครับคือถ้าเกิดเป็นในทางอุดมคติเนี่ยนะครับจริงๆเนี่ยก็คือว่า
ผู้แทนปวงชนเนี่ยก็มาจากการเลือกตั้งโดยทั่วไปของพี่น้องประชาชนแล้วเราก็ต้องเชื่อมั่นในการใช้เหตุผลของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเมื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งได้เลือกแล้วนะครับก็สภาเดียวก็ได้จะเอาแบบนั้นก็ได้นะครับแบบที่เราเคยบอกว่าเรามีความเชื่อมั่นเรื่องความรู้ความสามารถของคนที่เป็นสนช.เราก็มีสภาเดียวนะครับเราก็อยู่ตรงพื้นฐานเท่านี้เองนะครับแต่ผมก็จะบอกว่าแต่ที่ผ่านมาเนี่ยประวัติศาสตร์การเมืองไทยของเราเนี่ยนะครับนับตั้งแต่เรามีการเลือกตั้งอันนี้ตัดเรื่องรัฐประหารออกเนี่ยเราใช้ระบบ2 สภามาโดยตลอดแน่นอนว่าก็มองเรื่องของการตรวจสอบทวงดุลส่วนหนึ่งนะครับเป็นการช่วยกันกลั่นกรองนะครับเอาให้มันรอบคอบขึ้นก็มองได้นะครับและด้วยเหตุนี้นะครับระบบการเลือกสวในรอบนี้นะครับรัฐธรรมนูญถึงได้เขียนต่างจากเลือกสสก็คือเราเข้าคูหาไปการเลือกตั้งใช่ไหมครับแต่รอบนี้เขาก็คิดว่าต้องทวงดุลกันให้เป็นเรื่องของแต่ละอาชีพไปเลือกกันซึ่งอันนี้เดี๋ยวทำความเข้าใจกับประชาชนนะคะสวชุดใหม่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งนะเราไม่ได้มีหน้าที่เข้าไปเข้าคูหามาจากการเลือกไม่มีมาจากการเลือกอาจารย์ทำความเข้าใจหน่อยใช่ครับสวในรอบนี้นะครับไม่มีคูหาเลือกตั้งนะครับแต่ถ้าเราอยากจะไปเลือกเราก็ต้องไปสมัครเป็นสวจ่ายค่าสมัครไป 2,500 นะครับเพื่อเข้าไปเลือกนะครับเพื่อนร่วมอาชีพของเราซึ่งมีอยู่20อาชีพนะครับหรือว่าเลือกตัวเราเองก็ได้อันนี้ก็ไม่ได้ห้ามอะไรนะครับเพื่อเข้าไปเป็นสวนะครับเพราะนั้นมันจะต่างจากการเลือกตั้งโดยทั่วไปนะครับที่เราคุ้นชินว่าเข้าคูหาไปการเลือกสสแล้วดีไหมอาจารย์คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลักการตรงนี้นะครับเขาก็คงจะพยายามจะถ่วงดุลนะครับระหว่างสมาชิกสภาที่มาจากพื้นที่คือตัวแทนเขตตัวแทนจังหวัดนะครับหรือตัวแทนหรือพรรคการเมืองซึ่งเป็นตัวแทนเชิงอุดมการณ์นะครับอันนี้ก็พยายามจะตรวจสอบถ่วงดุลเพื่อให้เวลาผ่านกฎหมายเนี่ยมีความรอบคอบมากขึ้นมีความสมบูรณ์มากขึ้นคณะผู้ร่างก็เลยบอกเฮ้ยถ้างั้นสวก็มาจากอาชีพต่างๆนะครับซึ่งมีอย่างหลากหลายใช่ฮะเพราะนั้นอาชีพข้าราชการก็กลุ่มหนึ่งเกษตรกรก็กลุ่มหนึ่งนักสิ่งแวดล้อมวิศวกรอะไรก็แบ่งเป็น20อาชีพนะครับและเพื่อให้มันเกิดความเท่าเทียมกันนะครับเกิดความไม่ล็อกโผก็เลยไปมีความพยายามคิดระบบว่าครั้งที่1แต่ละอาชีพก็เลือกกันเองนะครับในระดับอำเภอจากนั้นก็ไปไขว้เลือกกันนะครับไปไขว้เลือกคืออาชีพอื่นมีสิทธิ์เลือกเรามีสิทธิ์เลือกอาชีพอื่นแต่เราไม่มีสิทธิ์เลือกอาชีพเดียวกันกับพวกเรากันเองในรอบที่2อันนี้ระดับอำเภออยู่ใช่ครับพอผ่านแล้วนะฮะก็ขึ้นไประดับจังหวัดก็เหมือนกันนะครับก็จะเป็นกระบวนการแบบเดียวกันจนกระทั่งมาไฟนอลกันที่เมืองทองธานีนะครับช่วงปลายเดือนมิถุนายนนะครับซึ่งเราก็คงจะได้เห็นหน้าเห็นตาสว200 คนตามกำหนดการของกกต.แต่คนก็วิจารณ์กันเยอะว่าสว200 คนที่เลือกกันแบบนี้มันดีที่สุดแล้วจริงหรือเปล่าผมคิดว่ามันไม่มีอะไรที่เราบอกได้หรอกครับว่ามันดีที่สุดผมคิดว่ากระบวนการประชาธิปไตยเนี่ยมันเป็นกระบวนการที่เรียนรู้ได้นะครับถ้ามันไม่ดีนะครับรัฐธรรมนูญเราแก้ไขได้ก็ไปปรับซะคุณจะถอยหลังกลับไปเป็นการเลือกแบบเก่าแบบปี40ก็ได้นะครับผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับไม่ว่าสังคมไหนฮะมันมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้เสมอจริงๆสวจากการเลือกตั้งก็เคยมีนะอาจารย์ถูกฮะมีเราเคยใช้ทั้งเลือกตั้งโดยตรงแล้วก็เลือกกึ่งหนึ่งใช่ไหมฮะตอนรัฐธรรมนูญปี50เลือกบางส่วนสรรหาบางส่วนเราเจอมาหมดแล้วนายกเลือกสวเองก็มีคณะรัฐประหารเลือกสวก็มีนะครับอย่างชุดของท่านนายกประยุทธ์ลุงตู่ก็ทำเหมือนกันก็ไปสรรหามาก่อนแล้วก็คสช.จิ้มทีหลังใช่ก็จิ้มไปซะ50 คนคือเราใช้มาทุกรูปแบบแล้วนะครับจะลองมาใช้ในรูปแบบนี้อีกสักรูปแบบหนึ่งคือในมุมของผมนะก็เป็นสิทธิ์ที่เราจะทดลองได้แต่แน่นอนว่าถ้ามีการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเกิดขึ้นเนี่ยผมถึงได้บอกไงเพราะนั้นคนที่เขามีความคิดนะครับไม่ตรงกับรัฐบาลนะครับพุ่งตรงสมมุติสวสีเกิดปรากฏการณ์สวสีส้มแน่นอนว่ารัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับเราอาจจะได้เห็นปรากฏการณ์ว่าไม่มีสวอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับเพราะถ้าเราเห็นนะครับว่าข้อเสนอหนึ่งนะครับในการรณรงค์นะครับเพื่อเชียร์ให้มาสมัครสวกันเนี่ยก็คือว่าเลือกสวนะครับเพื่อไปแก้ไม่ให้มีสวใช่ไหมครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในมุมไหนฮะคุณหมิวอันนี้มันคือการแข่งขันกันทางการเมืองนะครับอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราก็ว่ากันตามกติกานะครับเราไม่ได้มาจากการฉีกรัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็มาบอกว่าคนนี้ควรคนนี้ไม่ควรคนนี้เป็นได้คนนี้เป็นไม่ได้แบบเมื่อก่อน
นะครับอย่างน้อยเนี่ยมันก็ผ่านกระบวนการในการที่จะต้องถูกวิพากษ์วิจารณ์กันพอสมควรหรือบางคนมองว่าการเลือกสวแบบนี้จะเปิดทางให้มีการจัดตั้ง เอาผมเรียนคุณหมิวตรงๆนะเราลองเอาตัวเลขมาคำนวณนะครับคือการเลือกสวเนี่ยผมไม่เถียงนะถ้าสมมุติว่าสื่อมวลชนไปเลือกกันเองนะฮะแล้วไม่ต้องมีการเลือกไขว้ไอ้อย่างเงี้ยกระบวนการการจัดตั้งเนี่ยเฮ้ยมันดูแล้วเนี่ยมันพอทำได้แต่พอไปรอบที่2เนี่ยสมมุติคุณหมิวเป็นสื่อมวลชนผมเป็นอาจารย์พอถึงรอบเลือกไขว้เนี่ยนะครับคุณหมิวเข้าได้เนี่ยแต่เลือกพวกเดียวกันไม่ได้นะผมเองเข้าสายอาจารย์นะครับผมก็เลือกพวกเดียวกันไม่ได้ต้องไปเลือกอาชีพอื่นเพราะนั้นมันไม่มีหลักประกันอะไรนอกจากว่าคุณหมิวจะลงทุนแบบต้องไปหาพวกนะครับลงมัน20 กลุ่มแล้วก็ต้องลงทุกอำเภอเป็นไปได้ไหมอาจารย์คือเป็นไปได้แต่มันต้องใช้กระบวนการในการจัดการที่ละเอียดมากและแน่นอนว่ากกตเนี่ยเรื่องแบบนี้นะครับมันเงียบไม่ได้เพราะคนเกี่ยวข้องมันเยอะนะครับประเด็นต่อมาเนี่ยมันใช้ทรัพยากรเยอะมากโดยที่ไม่ได้การันตีผลนะครับคนจะใช้ทรัพยากรเนี่ยคุณหมิวเขาก็อยากจะบอกว่าเฮ้ยเมื่อเขายิงนะมันต้องแม่นนะเว้ยถูกไหมฮะกระสุนมันแพงฮะแต่นักการเมืองเราเดาไม่ได้อาจจะหวานก็ได้อาจารย์คือหวานเนี่ยมันเคยเป็นปรากฏการณ์แต่ตอนนี้ทุกคนเนี่ยนะครับมันต้องประหยัดต้นทุนหมดเพราะหวานก็เจอแบบพวกสีส้มทำไงเสียเงินเปล่านะฮะผมจะบอกวิธีให้เวลาเขาทำเนี่ยเขาทำกันเลยฮะเขาจะไม่ไปเสียเขาจะไม่ไปเริ่มกันตั้งแต่ระดับอำเภอกันอย่างประเจิดหรอกนะครับเขารอที่เมืองทองธานีนะครับอันนี้ถ้าใครคิดว่าจะทำก่อนที่จะได้200 คนนะไปรอที่เมืองทองธานีคือระดับประเทศเหรอคะแน่นอนฮะตอนนั้นก็คนเหลือ 3,000 กว่าคนนะครับถูกไหมฮะสมมุติว่าถ้าจะต้องใช้ทรัพยากรระหว่างคุณหมิวต้องไปใช้คนเป็นหมื่นนะครับทั่วประเทศหรือบางเขตเลือกตั้งหรือบางจังหวัดคนเป็นหลักหลายร้อยใช่ไหมครับมาใช้ระดับประเทศนะครับก็เหลืออยู่ 3,000 แต่บางคนก็บอกว่าการจัดตั้งที่ง่ายที่สุดมันน่าจะเป็นระดับอำเภอหรือเปล่าอาจารย์แน่นอนครับผมไม่มีอะไรเถียงเลยแต่ปัญหาคือว่าคุณต้องจัดตั้งให้ครบ20 กลุ่มนะครับและแน่นอนว่าในบางอำเภอเนี่ยผมไม่เถียงว่าผู้สมัครก็คงไม่ครบทั้ง20 กลุ่มหรอกแต่เมื่อมันมาเป็นก้อนระดับจังหวัดเนี่ยนะครับผมต้องบอกว่ากระบวนการเนี่ยมันไม่ได้ดีไซน์มาว่าทุกจังหวัดจะต้องมีสวนะครับเพราะว่านี่มันเรื่องของอาชีพตัวแทนกลุ่มอาชีพถูกฮะเพราะนั้นเราอาจจะได้เห็นนะครับสวจำนวนคนที่อยู่กรุงเทพหรือคนที่มาจากจังหวัดใหญ่ๆอาจจะมีโอกาสเข้ามากกว่าเพราะว่ามาตามสาขาอาชีพนะครับเพราะนั้นผมถึงได้บอกว่าวิธีการที่ง่ายที่สุดมีประสิทธิผลที่สุดรอเขาประกาศชื่อ200ก่อนนะครับแล้วจากนั้นจะเข้าไปอุปถัมภ์ค้ำชูกันเป็นรายงวดรายอะไรมันมีวิธีการนะครับนอกจากนั้นจำคำผมไว้ให้ดีสโหวตฟรีสวฟรีโหวตถึงเวลาสวจะฟรีโหวตนะครับไปยิงแม่นๆตรงนั้นเนี่ยประหยัดกว่าเยอะไม่มีความจำเป็นต้องทำให้เป็นรายจ่ายประจำทำให้เป็นรายจ่ายเป็นเหมือนกับเอาซอร์สเป็นครั้งเป็นคราวมาเป็นครั้งเป็นปีนั้นเหรอคะอาจารย์ถูกฮะอาจารย์อีกหนึ่งเหมือนคุณหมิวเนี่ยนะครับไม่จำเป็นต้องสร้างห้องครัวให้หรูหราเพื่อทำกับบ้านเพื่อทำกับข้าวเพราะคุณหมิวอาจจะไม่ได้ทำกับข้าวทุกวันใช่ไหมครับไปช็อปเอาเป็นบางครั้งวันนี้อยากกินส้มตำก็ไปซื้อร้านนี้วันนี้อยากกินลาบก้อยวันนี้อยากกินอาหารจีนก็ไปซื้อร้านซื้อเป็นครั้งไม่ต้องทำเองทุกครั้งมันไม่ปวดหัวหรืออย่างแคมเปญที่พรรคก้าวไกลเขาเปิดสวประชาชนอาจารย์มองยังไงคะก็คือสวสีส้มที่ผมบอกนั่นแหละคือเรื่องนี้ผมกล้าพูดนะว่าผมเนี่ยเป็นคนแรกว่าบอกว่าเฮ้ยการเมืองจะเปลี่ยนเนี่ยอยู่ที่ผลการเลือกตั้งสวเรื่องอื่นนะฮะหมิวผมไม่สนใจเลยนะผมยืนยันมาทุกครั้งเลยว่าจะปรับครม.อีกกี่รอบเนี่ยสำหรับผมเนี่ยไม่ส่งผลกับการเมืองไม่ส่งผลอะไรเพราะว่าพรรครัฐบาลเนี่ยยังไงก็ไม่แตกตัวนะครับก็อยู่กันไปอย่างนี้แหละนายกก็ไม่มีเปลี่ยนคนแต่ล่าสุดมันมีหลายสัญญาณที่อาจจะดูเหมือนเป็นรอยร้าวหรือเปล่าเดี๋ยวพักอาจารย์จะครู่เดียวค่ะช่วงหน้าต้องกลับมาเจาะกันเพราะมันมีข่าวทั้งเรื่องของกัญชากระทบพรรคร่วมไหมคุณกฤษดาลาออกรวมไทยสร้างชาติเพื่อไทยมีปัญหาหรือเปล่าได้ครับยินดีครับช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียวค่ะมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ